สวัสดีครับพัฒนาช่องเทคกระดอบนะครับหรือเรียกผมรักก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเอาหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากพวกเรานะครับก็คือจะมาคุยเรื่องอะไรคือต้นตอปัญหาด้านไอทีที่เกิดขึ้นในแทบทุกองค์กรนะครับแล้วก็จะจัดการปัญหาอย่างไรนะในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะจัดการปัญหานะครับชี้แนวทางให้พวกเราได้นะครับทำไมถึงต้องเอาหัวข้อนี้มาคุยนะก็ต้องเล่าให้พวกเราฟังว่าก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจบริการด้านไอทีอยู่ขายสินค้าไอทีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็จะเจอลูกค้าหลากหลายนะหลากหลายกลุ่มหลากหลายธุรกิจนะครับแต่ไม่ว่าจะเจอลูกค้าหลากหลายกลุ่มหลากหลายธุรกิจแน่นอนอาจจะมีพฤติกรรมหรือความต้องการการใช้ไอทีเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างในกลุ่มธุรกิจมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปเจอลูกค้านั้นนะครับแล้วก็พบว่าถ้าสังเคราะห์ออกมาแล้วนะปัญหาที่เขาเหล่านั้นเจอคืออะไรนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจอนะครับที่ว่ากันเนี่ยไปไหนก็เจอนะมันมีอาการคล้ายๆกันมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาอันเดียวกันไม่ใช่ปัญหาของแบบเดียวกันนะครับแต่อาการนี้มันจะบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยทุกองค์กรมันก็มีปัญหาแบบนี้ว่ะนะนั่นคืออะไรรู้ไหมครับนะข้อที่หนึ่งเลยถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจนะถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับ SMB SME หรือธุรกิจเอกชนอะไรต่างๆที่ผมไปเจอนะครับปัญหาสำคัญจำนวนมากเลยนั่นก็คือเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารในธุรกิจนั้นแหละนะท่านเหล่านั้นเองยังไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของ IT อันนี้ปัญหาหลักเลยนะครับอันนี้คือผมไปลูกค้ากลุ่มที่มีขนาดกลางขนาดเล็กนะครับแม้กระทั่งเกือบจะใหญ่นะอันนี้แยกเซกเมนต์ก่อนนะครับเจ้าของธุรกิจนะครับหรือผู้บริหารที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยแม้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคปี 2023 พวกเราคิดดูว่านะครับหลายๆองค์กรนะครับยังมีต้นตอของปัญหาคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในธุรกิจนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง IT ในองค์กรเลยทั้งที่ IT เองเนี่ยณปัจจุบันมันคือเส้นเลือดใหญ่เลยนะครับมันคือเส้นเลือดใหญ่ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะครับก็ต้องถามย้อนกลับไปในองค์กรพวกเราว่าทุกวันนี้คุณทำงานบนกระดานชนวนหรือเปล่าคุณทำงานบนกระดาษเป็นหลักหรือเปล่าหรือคุณใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานนะครับแล้วคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเนี่ยนะครับคุณยังใช้ Word Excel Print Out เซ็นเอกสารนั่นโน่นนี่เดินงานเดิน workflow งานในองค์กรคุณเนี่ยโดยใช้กระดาษเป็นตัว flow แต่คุณอาจจะใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์งานนั่นโน่นนี่อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าคำตอบของพวกเราคือไม่ใช่ซึ่งมันก็ไม่ควรจะใช่ในยุคนี้ถูกไหมนะครับมันไม่ควรจะใช่ในยุคนี้แล้วมันควรจะเป็นยังไงล่ะนะครับมันควรจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าก็ถึงบอกไงฮะว่าในธุรกิจของเราณปัจจุบันเนี่ยกระบวนการในธุรกิจเราworkflow งานต่างๆเนี่ยที่มันไหลนะครับตั้งแต่ต้นทางที่มีการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับจนกระทั่งขายของส่งให้ลูกค้าได้deliver ให้ลูกค้าได้เนี่ยworkflow กระบวนการทำงานเหล่านี้มันถูก transform มาเป็นอะไรฮะเป็นดิจิทัลแล้วมันเป็นดิจิทัลแล้วมันเป็นระบบดิจิทัลแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนจากระบบกระดาษที่คุณนะครับเอาไปวางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งแล้วมันเกิดเออร์เลอร์เกิดความล่าช้ามันแท็กกิ้งไม่ได้มันตัดสินใจล่าช้าเนี่ยมันไม่มีแล้วหรือคุณมีอยู่ก็แล้วแต่องค์กรของคุณนะครับเพราะงั้นคือถ้าใครก็ยังระบบไหนองค์กรไหนยังใช้อย่างนั้นอยู่นะครับมันก็คือการที่มันเสียโอกาสต่างๆไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันเคยดีมาก่อนไงนะครับแต่พอถึงจุดๆเนี้ยมันทำอย่างนั้นมันก็ไม่ทันกินแล้วถูกไหมครับและคุณก็จะหายสาบสูญไปจากโลกนี้โดยปริยายนะครับนั่นแหละฮะผมถึงบอกว่าธุรกิจทุกธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้าจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนการดำเนินงานเนี่ยมาบนอยู่ระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้ว
อยู่บนแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ทางธุรกิจหมดแล้วคุณจะเรียกดูรายงานดูยอดขายดูความคืบหน้ายอดอะไรต่างๆของคุณจะไปทำ Business Intelligence คุณจะไปทำ Analytics อะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่บนระบบคอมพิวเตอร์นะครับแต่ผู้บริหารกับมองไม่เห็นว่าไอทีมันคือขุมทรัพย์อันมีค่ามันคือระบบอันมีค่ากับธุรกิจอันเนี้ยนะครับผมก็จะสื่อสารว่าถ้าท่านมองอย่างนั้นก็ผิดพลาดแล้วทำไมผมรู้ล่ะฮะก็บอกตรงเลยฮะผมทำงานให้ลูกค้าผมรับใช้ลูกค้าผมจำนวนมากนะครับกว่าจะพัฒนาตัวเองจนกระทั่งได้รับความไว้วางใจและนะครับผมก็เจอผู้ประกอบการผู้เจ้าของธุรกิจยุคสมัยใหม่ที่ผมเจอเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่เจ๋งๆเยี่ยมยอดที่ผมเองก็ได้รับพลังแรงเขาเรียกว่าอะไรจากการที่มีไฟนะครับเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเห็นคุณค่าของเทคโนโลยีของดิจิตอลของ IT นะครับพอผมพูดถึง IT จะไปมองถึงแค่เรื่องโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่ระบบซอฟต์แวร์ทางธุรกิจที่มันจะมาทำให้เราเองเนี่ยบริหารจัดการธุรกิจของเราได้ยังนะครับอย่างแม่นยำอย่างรวดเร็วและอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับแทร็กได้ทุกอย่างอันนี้มันอยู่บนระบบซอฟต์แวร์ทางธุรกิจไงถูกไหมระบบสำคัญในธุรกิจตอนนี้มันถูกเปลี่ยนผันมาเป็นดิจิตอลไปหมดแล้วนะครับเขาถึงทำดิจิตอลทรานส์ฟอร์เมชันไงนะครับแต่ดิจิตอลทรานส์ฟอร์เมชันมันไม่ได้หมายถึงระบบซอฟต์แวร์อย่างเดียวมันหมายถึงอย่างอื่นด้วยคนวัฒนธรรมองค์กรโปรเซสในองค์กรด้วยนะครับเจ้าของธุรกิจจำนวนไม่น้อยพลาดสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับพอพลาดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่านะพอคุณจะดำเนินธุรกิจมันก็เกิดอินเทอร์รัปเยอะแยะมากมายซึ่งเกิดจากความไม่เสถียรไม่ stable ในธุรกิจซึ่งอันเนื่องมาจากการที่มีระบบ IT นะครับที่มีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะตอบโจทย์ธุรกิจที่กำลังเติบโตนั่นแหละนะครับอันนี้ข้อที่1เลยต้นตอข้อที่1คือเจ้าของธุรกิจนั่นแหละที่หรือผู้บริหารที่มีอำนาจในการตัดสินใจไม่เข้าใจว่าคุณเองเนี่ยนะครับจะต้องพึ่งพา IT มากกว่าที่เป็นอยู่และคุณไม่สนใจอันนี้พลาดมากนะครับวิธีแก้คุณก็ต้องเข้าใจหันให้ความสนใจกับทั้งซอฟต์แวร์ระบบทางธุรกิจที่จะเอามาช่วย improvement business process ของคุณสร้างความได้เปรียบในธุรกิจของคุณมา improvement ให้คนใน IT เนี่ยคนในองค์กรของคุณใช้ IT อย่างเก่งอย่างชันฉลาดและเข้าใจมันอย่างถ่องแท้อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องปรับนะครับฉากแรกเลยคุณต้องกลับมาให้ความสำคัญกลับมาถามดูสิครับว่าทุกวันนี้คุณพึ่งพา IT อยู่หรือเปล่าคุณจะได้คำตอบทันทีว่าพึ่งครับนายพึ่งครับผมพึ่งครับนะครับอันนี้คือฉากที่1ที่พลาดกันแทบทุกองค์กรแม้กระทั่งองค์กรใหญ่ๆนะครับแม้กระทั่งองค์กรใหญ่ๆยิ่งองค์กรใหญ่ยิ่งช้ายิ่งเป็นเต่ายิ่งมีโปรเซสเยอะยิ่งกระบวนการเยอะจริงๆแล้วองค์กรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับด้วยคนใหม่ๆด้วยคนยุคใหม่ๆที่มีความเป็นดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันแล้วเนี่ยยุคดิจิตอลทรานส์ฟอร์เมชันแล้วเนี่ยเขาเข้าใจนะครับอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์มากหรอกแต่รู้แน่นอนว่าเริ่มต้นธุรกิจที่ต้องเอาซอฟต์แวร์มาบริหารจัดการต้องเอาระบบซอฟต์แวร์ต่างๆซึ่งเป็น business process นะครับซึ่งอาจจะต้อง optimize บ้างแก้ไขบ้างเอามาใช้เอามาครอบมันจะทำให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วในขณะที่ธุรกิจแบบเก่าเนี่ยมันนะครับกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรทีประชุมแล้วประชุมอีกประชุมแล้วประชุมอีกนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ท่านเองมีความไฮเทคแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยท่านเป็นเจเนอเรชัน Z เจเนอเรชันอะไรพวกนี้นะครับแม้กระทั่งท่านเป็นผู้อาวุโสท่านก็จะอันนี้ง่ายบอกเลยถ้าผู้ใหญ่ท่านให้ความสนใจเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้ง่ายแต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านที่แบบว่าท่านไม่เอาอะไรแล้วท่านรู้ธุรกิจดีนะแต่ว่าก็ต้องมีคนที่เป็นเจเนอเรชันที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ไปนำเสนอแล้วท่านก็ต้องเปิดกว้างนะครับถึงจะสามารถที่จะนะครับพัฒนาองค์กรไปอย่างรวดเร็วได้ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันมาอยู่ทุกหย่อมย่ามันมาและพร้อมที่จะเพิ่มโอกาสให้เราแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่สนใจนะครับเราก็สูญเสียโอกาสมหาศาลเช่นเดียวกันดังนั้นฝากถึงผู้บริหารทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะว่าคุณต้องเข้าใจและใส่ใจเรื่องตักตวงประโยชน์จากการเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจซะซึ่งความรู้ที่พูดเนี่ยมันก็
ไม่ได้ใหม่นะมันโบราณอยู่แล้วล่ะนะครับแต่มันก็ยังทันสมัยใหม่มันก็ยังทันสมัยอยู่นะครับส่วนจะเป็นซอฟต์แวร์นั่นโน่นนี่อะไรนั้นอยู่ที่ธุรกิจของคุณแหละนะครับต่อมาต้นตอของปัญหาด้านไอทีอันที่สองเป็นปัญหาที่ผมเจอกับทุกองค์กรเช่นเดียวกันคือการที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบระบบ IT ออกแบบหรือวางกลยุทธ์ในการใช้ IT ในองค์กรมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าในประเทศไทยนะครับแทบทุกภูมิภาคในประเทศเนี่ยเวลาจะเริ่มต้นธุรกิจนั่นแหละนะครับแต่ไม่ใช่ทุกองค์กรหรอกนะถ้าเป็นองค์กรสมัยใหม่ก็อาจจะมีการเริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วแต่องค์กรที่เกิดขึ้นมาอายุอย่างยาวนานนะครับปัญหาของมันก็คือต่อให้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ต่อให้เป็นองค์กรขนาดกลางองค์กรขนาดเล็กนะครับการออกแบบระบบ IT วางแผนระบบ IT เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกคิดมาก่อนวิธีที่มักใช้กันณปัจจุบันอย่างท็อปฮิตติดชาร์ตก็คือดูที่หน้างานให้หน้างานเนี่ยโอเคมันรันได้มันใช้งานได้มันทำงานได้นะครับก็ต่อเติมกันไปเรื่อยๆใช้วิธีการต่อเติมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับลองผิดลองถูกกันก็มีเยอะมากมายนะครับผมก็เข้าใจบริบทตรงนี้อย่างดีนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ผมพูดเช่นนี้ก็เพียงเพื่อว่าการออกแบบระบบ IT ในองค์กรของเราไม่ว่าจะออกแบบในส่วนระบบห้อง Data Center ระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบประมวลผลต่างๆที่ให้บริการซอฟต์แวร์ด้านธุรกิจแม้ว่าจะเลือกใช้คลาวด์เลือกใช้ข้างล่างที่เป็น on premise ที่อยู่ Data Center เราหรือจะอยู่บนคลาวด์จะเช่าจะอะไรก็ว่ากันไปมันคือกลยุทธ์หมดแหละนะครับคอมพิวเตอร์ใช้ยังไงระบบจัดการพลังงานใช้ยังไงระบบนั่นระบบโน้นระบบนี้ยังไงแต่องค์กรส่วนไม่น้อยเลยที่กลับให้ความสำคัญแค่การที่เราไปฟังสัมมนางานเทคโนโลยีนั่นโน่นนี่มาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับเทคโนโลยีองค์กรจำนวนมากฮะที่ IT เองเนี่ยนะครับ IT Manager Director หรือใครก็แล้วแต่นี่แหละไปฟังงานสัมมนากับเทคโนโลยีนั่นโน่นนี่มาเสียดายความตื่นเต้นนั้นเอาความตื่นเต้นมาเพียงแค่ว่า Product นั่น Product โน่น Product นี่นะครับที่มันจะออกมาใหม่ร้อนสมมาใหม่มันดูเหมือนจะนั่นโน่นนี่แต่ท่านเหล่านั้นกลับพลาดอย่างมากในการที่นะครับจะเอา value นะครับองค์กรจำนวนมากให้คุณค่ากับเทคโนโลยีใหม่หรืออะไรก็ตามคาดว่ามันจะมาช่วยแก้ปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบันให้กับเราให้กับองค์กรเราแต่ผมบอกเลยว่าพลาดนะครับการไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆหรืออัปเดตเป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่มีใครบอกว่าไม่ดีผมเองก็บอกว่าดีแต่ในฐานะที่เราเป็น IT Manager IT Director หรือ CIO องค์กรหน้าที่ของเราเนี่ยบริโภคความรู้เยอะๆแล้วเอามาสกัดสังเคราะห์วิเคราะห์ว่าด้วยเทคโนโลยีที่เรารับทราบคุณประโยชน์ benefit กับธุรกิจของเรา value chain ของธุรกิจเราธุรกิจของเราองค์คาพยพเราระบบเราธุรกิจเราพึ่งพา IT ในด้านใดๆบ้างนะครับในแง่ของการผลิตล่ะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจอะไรเกษตรใช่ไหมธุรกิจของเราเป็นโรงงาน factory ใช่ไหมธุรกิจของเราเป็นอะไรส่วนนั้นเนี่ยมันเอาเทคโนโลยีมาช่วยลดคอสอะไรต่างๆได้ไหมอะไรมีทางเลือกอะไรบ้างเราควรจะบริโภคและเอามาทำแบบนี้ระบบ IT ในธุรกิจของเราที่อยู่ในห้อง Data Center เราโดยภาพรวม workload ของธุรกิจเราเป็นยังไงธุรกิจของเราต้องการ service level ของระบบ IT แบบไหนณปัจจุบันนี้ทั้งเรื่อง performance ความพร้อมใช้ความปลอดภัยเป็นยังไงอันนี้เราต้องตระหนักมากกว่าการที่เราจะไปตื่นเต้นกับเทคโนโลยียี่ห้อนั่นโน่นนี่มันไปอะไรถึงอวกาศแล้วนะครับแต่ธุรกิจเราถามจริงว่ามันใช้เทคโนโลยีขั้นอวกาศหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ใช้นะครับผมไม่เถียงนะกับการที่ไปนะครับดังนั้นคุณค่าของเรา
ต่อองค์กรเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารด้านไอทีเนี่ยสิ่งต้องมองออกคือธุรกิจเราต้องการอะไรณปัจจุบันมันพร้อมใช้ไหมมัน security ไหม process ในการที่นะครับคนทำงานในส่วนต่างๆที่เขาจะ request ด้านไอทีหรือใช้ไอทีเนี่ยเขาใช้งานอย่างราบรื่นหรือเปล่าเขาใช้งานแล้วแทนที่จะเสียเวลากับไอ้เรื่องพวกนี้เขาใช้งานแล้วเมื่อเกิดปัญหาหรืออะไรต่างๆมันไม่สะดวกหรือมันสะดวกนะครับเคยเสีย productivity ไปนะครับกับแค่คอมพิวเตอร์พังแล้วแก้ปัญหาไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเราควรจะมาสนใจว่าถ้าเกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยหรือต้องมาสนใจเรื่องการออกแบบว่าถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับ client ฝ่ายนี้ซึ่งแต่ละฝ่ายทำงานสนองโจทย์ธุรกิจโจทย์องค์กรของเราเพื่อที่จะไปถึง goal เราต้องมา optimize process ว่าให้เขาใช้ IT ได้อย่างหนึ่งสะดวกเลยและเราจัดการง่ายปลอดภัยเขาบอกว่าเรื่องความปลอดภัยมันเป็นเรื่องของอะไรอะความยุ่งยากความปลอดภัยมากับความยุ่งยากคุณก็ต้องคิดหาวิธีปลอดภัยแต่ทำไงให้เราเองจัดการง่ายและ user เองก็ง่ายด้วยนะครับเราจะไปอธิบายให้ user เองเข้าใจว่ามันซีเคียวแล้วมันไม่มีประโยชน์คุณจะต้อง provide บริการไปให้ user ใช้งานระบบมีความ security สูงแต่ไม่ได้ยากเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับระบบองค์กรเรามาอ่านค่าธุรกิจจะเติบโตไปอีกข้างหน้านะครับต้องมีการขยายสาขาต้องมีอะไรสังเคราะห์ให้ถูกธุรกิจโตระบบมันโตขนาดไหนหลายองค์กรที่ผมไปเจอก็ไม่แปลกที่เพราะว่าท่านเหล่านั้นท่านไม่ได้เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีแต่ผมเข้าใจนะครับธุรกิจโตเนี่ยขยายสาขาจำนวนเยอะๆโอเคมันต้องลงทุนด้านไอทีส่วนหนึ่งแต่ระบบส่วนกลางโตก็ต้องมาสกัดออกมาว่าสังเคราะห์ออกมาว่าโตแล้ว Data โตหรือเปล่าคุณจะรู้ได้ไงคุณก็ต้องวินิจฉัยว่าระบบปัจจุบันการเติบโตของข้อมูลในระบบเป็นอย่างไรแล้วจะออกแบบระบบอย่างไรให้ตอบโจทย์การที่จะเติบโตล่ะเนี่ยการออกแบบคือเรื่องสำคัญแต่ปัญหาที่ผมพูดก็คือไม่ได้ถูกออกแบบอย่างเอาใจใส่ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีโปรเจกต์ในองค์กรมีโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในธุรกิจมันจะเป็นโปรเจกต์ของการซื้อของครับคุณให้ความสำคัญผิดเรื่องผิดราวไปเลยก็บอกว่าโอเคงานนี้มันต้องมีเซิร์ฟเวอร์นั่นนี่แต่ระบบปัจจุบันเวิร์กโหลดเป็นยังไงคุณดันไม่รู้เรื่องเลยธุรกิจโตเวิร์กโหลดนี่มันจะโตแบบไหนคุณก็ดันไม่รู้เรื่องธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยavailability พร้อมใช้ต่อธุรกิจขนาดไหนเกิดดาวไทม์คุณยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วการปกป้องข้อมูลในธุรกิจของคุณก็ยังไม่รู้ครอบจักรวาลนะครับดังนั้นมันไม่ถูกออกแบบมันถูกคิดไปด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นมันถูกมุ่งหวังไปด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นในการดูแลไอทีมันไม่ถูกออกแบบมันเกิดจากการที่ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นผมจะสรุปในตรงนี้ว่าความผิดพลาดต้นตอปัญหาใหญ่คือไม่ถูกออกแบบการใช้ไอทีตั้งแต่แรกพอไม่ถูกออกแบบและมีความเข้าใจผิดว่าการเอาไอทีมาใช้คือการซื้อของเป็นก็ผิดมหันต์ละผิดยิ่งใหญ่มากนะครับวิธีทางออกในการแก้ไขปัญหาเรื่องการออกแบบระบบไอทีตรงนี้ก็คือ1ก็ไม่ให้ความสำคัญกับระบบต่างๆที่อยู่ในองค์กรก่อนคุณจะต้องมาดูว่าในองค์กรในธุรกิจของคุณเนี่ยคุณมีระบบอะไรบ้างที่คุณใช้งานอยู่ในองค์กรเราแต่ละระบบมันเป็นยังไงระบบเรามีการเก็บข้อมูลเป็นไฟล์เยอะนะก็หมายความว่ามันมีไฟล์ในองค์กรเยอะระบบของเรามีดัตเตอร์เบสนะต้องให้บริการดึงทั้งเขียนและดึงข้อมูลเยอะเลยแล้วก็ห้ามมีดาวไทม์ระบบของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันนั่นนู่นนี่ที่มันทำงานกันเยอะแยะมากมายเลยนะมันเป็นไมโครเซอร์วิสนะเนี่ยแล้วไมโครเซอร์วิสแล้วมันยังไงโหลดมันเป็นยังไงมันต้องใช้ทรัพยากรยังไงเนี่ยเราไม่ได้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามให้ความสำคัญกับสิ่งที่ธุรกิจใช้แล้วออกแบบไอทีให้มันตอบโจทย์ตรงนี้คือทางที่ถูกต้องครับไม่ใช่การซื้อของมาฮะการซื้อของมามันไม่ถูกต้องครับมันคุณได้ของไงธุรกิจจำนวนมากเฟลในเรื่องนี้มากเพราะว่าเอาเทคโนโลยีน
แม้กระทั่งซอฟต์แวร์นะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะธุรกิจต่างๆก็เริ่มเอา Enterprise Resource Planning มาใช้ในองค์กรนะครับคน IT ก็จะรู้ว่ามันย่อมาจากตัวเต็มนะ Enterprise Resource Planning เนี่ยตัวย่อมันก็คือ ERP ไงแล้วยี่ห้ออันโด่งดังคือยี่ห้อ SAP SAP นะครับผลิตภัณฑ์ดีไหมดีโคตรแล้วมันการันตีความสำเร็จไหมเอามาใช้ในองค์กรเอามาแอพพลายในธุรกิจมันการันตีความสำเร็จไหมคำตอบคือไม่ได้การันตีความสำเร็จเลยซื้อแพงไหมซื้อแพงฮาร์ดแวร์ที่ต้องใช้กับแซฟแพงไหมแพงโคตรอิมพิเมนต์ค่าแซฟแพงไหมค่าอิมพิเมนต์แซฟแพงไหมก็โคตรแพงเหมือนกันเนี่ยแล้วfinally องค์กรได้อะไรโอเคได้ชื่อเสียงว่าองค์กรเราใช้แซฟนะครับเป็นเหมือนยันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่ได้ถูกทั้งหมดและมันไม่ได้การันตีความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นแต่สิ่งที่จะการันตีความสำเร็จได้นั่นก็คือ 1. business process ของเรานั้นเนี่ยมันเป็น business process เฉพาะหรือเปล่าที่เราเองมันไม่ได้เหมือนใครถ้าเราเอาซอฟต์แวร์สำเร็จรูปต่อให้เทพขนาดไหนมาแล้วมันไม่สามารถเข้ากับ business process นะครับที่เราไม่เหมือนใครเนี่ยเยอะพอสมควร 60% เหมือน 40% ไม่เหมือนถ้าเราไปอิง business process กับ standard software standard procedure คำถามคือในองค์กรเรามันทำงานไม่ได้หรือมันทำงานได้ดีขึ้นล่ะนั่นคือสาเหตุของการให้ค่าของเทคโนโลยีกะว่าเอามาใช้แล้วมันคือเทพการันตีความสำเร็จซึ่งมันไม่ใช่ซึ่งหลายๆองค์กรก็คงรู้แล้วล่ะตอนนี้นะครับดังนั้นนะครับคำว่าออกแบบมันไม่ได้หมายถึงการออกแบบแค่ฮาร์ดแวร์เทคโนโลยีมันก็ต้องออกแบบทุกอย่างแต่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเข้าใจ business process อะไรที่มันเป็นขีดความสามารถหลักในธุรกิจของคุณแล้วดึงเทคโนโลยีมาใช้อันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะนะครับการคัสตอมไมซ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันไม่ได้สามารถที่จะเอามันไม่ใช่เราเลือกรถแล้วไปขับยี่ห้อนั่นโน่นนี่มันไม่ใช่เอาซอฟต์แวร์เอาเทคโนโลยีมาใช้กับองค์กรคุณจะต้องมาดูองค์กรออกแบบนะครับระบบเน็ตเวิร์กระบบเครือข่ายในองค์กรคุณจะต้องออกแบบรูปแบบของธุรกิจมันเปลี่ยนไปเดิมทีใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสมัยใหม่อาจจะใช้อะไรที่เป็น mobility เยอะก็คือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามที่มันเนี่ยแบบเนี้ยย้ายที่ได้องค์กรโมเดิร์นไนออฟฟิศย้ายที่ได้คุณก็ต้องดีไซน์อะไรที่มันเป็นโน้ตบุ๊กเป็นแล็ปท็อปเขาทำงานที่ไหนอะไรยังไงต่างๆก็ได้เน็ตเวิร์กแทนที่จะเป็นสายคุณก็ต้องออกแบบระบบเน็ตเวิร์กใหม่ให้เป็นไวเลสเยอะๆรองรับหลายๆจุดเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้นะครับคุณไม่ต้องไปให้ความสำคัญมากหรอกมันจะเป็นไฮเปอร์คอนเวิร์ตมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีเซอร์วิสเลเวลที่มันรองรับธุรกิจคุณได้แทบไม่มีดาวไทม์เพราะดาวไทม์1 ชั่วโมงเป็นล้านเกิดความเสียหายไปล้านใช่ไหมคุณไปดูว่าดีไซน์ของคุณคืออะไรและมันไม่จำเป็นจะต้องแพงหรือมันจะต้องแพงก็ดูที่ดีไซน์ว่าคุณประโยชน์เมื่อคุณดีไซน์ยังไงก็แล้วแต่มันรองรับธุรกิจของคุณได้และคุณยังตอบได้ว่าดีมานด์ของระบบของคุณเนี่ยมันเท่าไหร่การใช้ทรัพยากรของระบบของคุณมันเป็นเท่าไหร่ถ้าคุณออกแบบบนธุรกิจระบบ IT ไม่ว่าระบบใดก็ตามบนพื้นฐานคุณเข้าใจว่า workload หรือ demand ของการใช้ทรัพยากรของคุณณปัจจุบันน่ะเป็นยังไงคุณจะได้ระบบที่ถูกออกแบบ1เลยนะครับแก้ปัญหาและรองรับธุรกิจได้อย่างถูกต้องเหมาะสมอันที่3มันจะไม่ถูกเผื่อมากมันจะไม่ถูกเผื่อไว้มากเกินไปเมื่อไหร่ก็ตามคุณออกแบบระบบ IT แล้วแบบเผื่อคุณจะได้จ่ายเยอะและมันอาจจะไม่ได้ใช้เข้าใจไหมครับมันก็คือค่าเสียโอกาสขององค์กรเราแต่ถ้าคุณเข้าใจว่า workload capacity ที่องค์กรใช้ demand
นะครับ demand and capacity แล้วกันในระบบต่างๆที่ต้องการใช้นะครับคุณดีไซน์ไว้แบบนี้รองรับงานปัจจุบันและเผื่อการ growth 15% 20% และถ้า growth มากกว่านั้นของเดิมยังอยู่ต่อยอดออกไปขยายระบบออกไปค่อยๆขยายเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่ซื้อได้3ปีเปลี่ยนใหม่เพราะมันไม่ถูกคิดตั้งแต่แรกมันไม่รู้ว่าระบบปัจจุบันเป็นยังไงไงดังนั้นไอ้คนที่มาให้บริการคุณก็ต้องผมบอกให้คุณฉลาดกว่าเลยคุณจะต้องฉลาดกว่าเขาต่อให้เขาเก่งกว่าคุณเชี่ยวชาญกว่าคุณนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างเพราะมันคุยกันบนหลักการนะครับด้าน IT ด้านระบบ IT มันคุยบนหลักการนะครับคุณก็ต้องชัวร์ถ้าคุณไม่ชัวร์คุณจะเผื่อธุรกิจของคุณจะใช้เงินน่าเสียดายจะได้เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับซื้อวัตถุดิบเพิ่มซื้อเครื่องจักรใหม่หรืออะไรพวกนี้นั่นนะคือสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมเองก็ทำงานให้ลูกค้าผมแบบนั้นนะผมบอกเลยคนที่เข้าใจระบบอย่างดีเข้าใจว่าปริมาณของระบบณปัจจุบันมันเติบโตยังไงเข้าใจว่าปัญหาที่มันเกิดและแก้ได้อย่างถูกต้องคืออะไรและถ้าจะโตของธุรกิจนี้นะมันโตยังไงระบบ IT ต้องเป็นยังไงคุณต้องหาคนแบบนั้นคุณต้องหาคนแบบนั้นมาช่วยเป็นคอนซัลท์มาช่วยนะครับให้คำแนะนำคุณต้องการคำแนะนำนะครับไม่ใช่ใครก็ตามที่จะมาเป็นคอนซัลท์แล้วรู้แค่บางอย่างโอเคท่านเหล่านั้นก็อาจจะเก่งด้านโน้นนี้ก็ไม่ว่ากันแต่คุณก็ต้องรับฟังคำแนะนำตรงนั้นแล้วก็มาชั่งดูว่ามันใช่ไหมถามเยอะๆเลยเพื่อที่จะรู้ว่าคนที่จะให้คำแนะนำคุณหรือมาบริการคุณนะครับเขารู้ขนาดไหนนะครับถ้าเขาตอบคำถามไม่ได้สำหรับผมก็ไม่โอเคที่จะไว้วางใจให้มาช่วยดูระบบหรือมาครับมาให้คำแนะนำผมนะครับเพราะรู้สึกว่าเราอาจจะเสียมากก็ได้เสียโอกาสมากก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็มาชี้ให้ดูว่าต้นตอนะครับของเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับธุรกิจต่างๆองค์กรต่างๆด้าน IT มันคืออะไรกันเนี่ยมันมีอยู่2สาเหตุ2หัวข้อหลักๆอะไรที่ผมอธิบายนะครับลองไปฟังตึกตองแล้วก็ถ้าใครมีความเห็นแตกต่างหรืออะไรเพิ่มเติมในคลิปนี้ผมอยากจะก็ถือว่ามาแชร์กันนะมาดิสคัสกันครับเมื่อดิสคัสกันแล้วมันก็จะได้ตกผลึกแล้วก็เห็นนะครับมันไม่ถามว่ามีผิดมีถูกไหมที่ผมพูดผมกล้าการันตีเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถูกต้องนะครับถูกต้องไม่งั้นจะมาพูดทำไมถูกไหมนะครับคุณลองไปเทียบเคียงเรียงดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพัฒนาช่อง Tech Adopt ก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt และถ้าใครสนใจสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็สามารถกดจอยได้เลยครับนะครับนะแล้วก็มันมี VVIP นะครับสาวกนะครับสาวก Tech Adopt นะครับแล้วก็แฟนพันธุ์แท้นะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยครับขอบคุณที่สนับสนุนกันขอบคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับมี 8-9 ท่านณปัจจุบันนะครับผมอาจจะไม่ได้เอ่ยนามในคลิปนี้ในโอกาสต่อไปผมจะได้ขอบคุณออกอากาศให้กับพวกเราทุกคนขอบคุณด้วยใจแล้วก็แน่นอนว่าผมจะหาสาระที่มันเกิดจากประสบการณ์นะครับที่ได้ทำงานมาหลากหลายปีเนี่ยหลัก10 กว่าปีแล้วมั้งไม่อยากบอกนะเดี๋ยวพวกเรามาเดาอายุกันนะครับความรู้ที่ผมมีเอามาเนี่ยมาแบ่งปันเนี่ยผมบอกเลยฟังปุ๊บคิดตามเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับแล้วระบบ IT ของคุณจะเป็นระบบ IT ที่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มคุ้มค่าในการลงทุนครับรักนะครับสวัสดีครับ